เกิดว่าจะป่วยไข้ลงหมอก็จะได้พยาบาลรักษาสิโจโฉก็ตอบว่าหมอนั้นน่ะมีสำหรับกองทัพเป็นอันมากมีหมอมีจิวยี่ก็แกล้งพูดต่อไปว่าการทัพบกทัพเรือซึ่งท่านจัดแจงเนี่ยก็ดีอยู่แล้วก็แต่ว่าทัพเรือนั่นน่ะข้าพเจ้าคิดเสียดายการสิ่งหนึ่งที่ท่านยังไม่ได้ทำด้วยโจโฉก็ถามว่าอะไรที่ข้าพเจ้ายังไม่ได้กระทำนะอะไรบางทองก็ทำเป็นไม่อาจจะบอกไม่อยากจะพูดโจโฉรบเร้าเซาซีถามถ่ายถึง3 ครั้งว่าการสิ่งใดที่ยังขาดอยู่นั้นล่ะท่านอาจารย์ช่วยแจ้งด้วยเถอะบางทองก็ทำเป็นบิดพริ้วอยู่และในสุดก็ประหนึ่งว่าขัดมิได้ก็บอกออกมาว่าความคิดของข้าพเจ้าที่เห็นว่ายังขาดอยู่นั้นก็คือทหารเรือรบของท่านเนี่ยเป็นชาวป่าชาวดอนไม่สันทัดการน้ำการทะเลอันการในท้องทะเลนั้นก็กอบด้วยคลื่นลมเป็นอันมากทหารทั้งปวงเนี่ยก็จะเมาคลื่นระส่ำระสายไปเพราะไม่ชำนาญทางทะเลและเพราะเรือรบน่ะจะโครงเคลงการรบพุ่งก็จะไม่ทันทีถ้าแม้ว่าท่านเอาเรือรบใหญ่น้อยทั้งปวงเนี่ยผูกขนานกันเป็นแพเข้ากองละ40 ลำ50 ลำแล้วก็สายยูมาติดหน้าเรือทุกลำตรึงให้แน่นเอาสายโซ่ร้อยให้ชิดกันไว้เป็นกองแล้วเอากระดานมาปูที่ปากเรือให้ตลอดกันทุกลำตรึงตะปูให้แน่นเหมือนแผ่นดินนี่เมื่อเป็นชนิดแล้วจึงให้ตั้งค่ายขึ้นไว้สำหรับจะได้ป้องกันเมื่อเรือรบทั้งปวงแน่อยู่ฉะนั้นแล้วเนี่ยคือเรือรบทั้งปวงถูกตรึงติดกันแน่นเหมือนแผ่นพระสุธาแล้วชะนี้ทหารของท่านก็จะไม่เมาคลื่นทั้งม้าและทั้งคนก็จะเดินไปมาตลอดช่วยกันรบพุ่งได้ถนัดนี่บางทองเหมือนกับเปิดเผยความลับให้อย่างนี้โจโฉได้ฟังดังนั้นก็ไม่ทันคิดเลยให้มีความยินดีก็ให้นึกอยู่แต่ตรงที่ว่าทหารตนเป็นฐานเมืองดอนไม่ชำนิชำนาญทางเรือทีนี้ถ้าเรือทั้งปวงเอามาตรึงติดกันให้แน่นเหมือนดังแผ่นพระสุธาที่ว่าแล้วเนี่ยมันก็ไม่โครงไม่เครงนอกจากคนจะวิ่งไปวิ่งมารบพุ่งได้ทันทีม้าอันเป็นพาหนะสำคัญก็จะใช้ได้ในการนี้ด้วยเนี่ยมันก็ต้องดีโจโฉคิดอยู่แต่เท่านี้ว่าต้องดีหาได้คิดไกลไปกว่านี้ได้เลยแม้แต่นิดเดียวคิดไม่ถึงโจโฉลุกขึ้นคำนับบางทองเลยทีเดียวแล้วว่าอันความคิดของท่านนี้ดีนะครั้งนี้จะได้เมืองกังตังก็เพราะท่านบอกเลขกลให้นี่และโจโฉก็เรียกอีกิมมอกายแม่ทัพเรือที่ตนแต่งตั้งใหม่ทั้ง2เข้ามาทีเดียวให้เร่งทำการทั้งปวงตามคำบางทองแต่เรือรบน้อยๆให้เอาไว้ใช้สัก200-300 ลำอีกิมมอกายรับคำสั่งจากท่านจอมทัพฉะนั้นแล้วก็รีบไปสั่งให้ฐานกระทำการตามที่โจโฉสั่งบางทองก็แกล้งว่าข้าพเจ้าเห็นที่ปรึกษาและฐานทั้งปวงในกองทัพจิวยี่นั้นมีความน้อยใจจิวยี่อยู่เป็นอันมากข้าพเจ้าจะขออาสาท่านไปทำการอย่างหนึ่งคือจะไปเกลี้ยกล่อมคนทั้งปวงเหล่านั้นมาอยู่ด้วยมหาอุปราชจิวยี่นั้นก็จะสิ้นความคิดลงเองและท่านก็จะจับจิวยี่ได้เป็นมั่นคงแม้ได้จิวยี่แล้วอันเล่าปีขงเบ้งก็เหมือนอยู่ในกำมือท่านนี่บางทองกล่าวเช่นนี้โจโฉมิได้รู้แจ้งเท่าทันในกลอุบายเขาเลยก็มีความยินดีก็จึงพูดว่า
ถ้าท่านช่วยการครั้งนี้สำเร็จแล้วข้าพเจ้าจะกราบทูลความชอบให้พระเจ้าเฮียนเต้ตั้งท่านเป็นขุนนางผู้ใหญ่บางทองก็จึงว่าข้าพเจ้ามาหาท่านนี้ใช่จะเห็นแก่ลาภยศฐานะแต่ประการใดก็หามิได้แต่เพราะเอ็นดูอาณาประชาราษฎรจะให้เป็นสุขแม้ท่านได้เมืองกังตังแล้วขออย่าได้ฆ่าญาติพี่น้องข้าพเจ้าซึ่งอยู่ในเมืองนั้นเสียเลยนี่บางทองแสดงเป็นผู้มีความมักน้อยเป็นที่สุดออกมาอย่างนี้คือการนี้สำเร็จก็ไม่ขออะไรยศถาศักดิ์ประการใดก็ไม่เอาก็ขอแต่ว่าอย่าฆ่าญาติพี่น้องเท่านั้นแหละโจโฉก็จริงว่าข้าพเจ้าทำการศึกแห่งใดตำบลใดก็ดีใช่ว่าจะให้ราษฎรได้รับความเดือดร้อนก็หามิได้จะบำรุงให้มีความสุขอีกซึ่งข้าพเจ้าให้ฆ่าฟันเสียบ้างนั้นก็แต่ผู้ซึ่งขัดขวางเท่านั้นหรอกแม้ท่านเกรงอยู่ว่าญาติพี่น้องจะเป็นอันตรายข้าพเจ้าจะให้หนังสือไปคุ้มไว้เป็นสำคัญบางทองก็ทำเป็นยินดีคำนับแล้วก็ว่าแม้นมหาอุปราชเอ็นดูแค่หนังสือไปคุ้มไว้ข้าพเจ้าก็จะไม่มีความวิตกเลยโจโฉก็เขียนหนังสือให้ทีเดียวบางทองก็รับเอาหนังสือนั้นมาแล้วก็สั่งโจโฉอีกว่าถ้าข้าพเจ้าไปแล้วให้มหาอุปราชเร่งจัดแจงกองทัพเรือไปรบจิวยี่ก่อนอย่าทำให้จิวยี่ยกมาเลยบางทองสั่งอย่างนี้ครั้งหนึ่งแล้วบางทองก็ลาโจโฉออกมาทีนี้เราจะกล่าวถึงคนอีกคนหนึ่งละผู้นี้ก็กล่าวได้ว่าแจ้งฟ้าจบดินเหมือนกันชีซีไงล่ะท่านคงจำได้ตันฮกยอดเสนาธิการคนแรกของเล่าปีที่มาอยู่ในกองทัพโจโฉเนี่ยขณะเมื่อบางทองลาโจโฉออกมาจะลงเรือละจะกลับไปลงเรือของตนน่ะชีซีได้เข้ามายุดชายเสื้อบางทองเข้าไว้และชีซีก็กระซิบว่าตัวท่านนี้องอาจนักกลัวว่าเพลิงนั้นจะเผาทหารโจโฉไม่สิ้นหรือจึงแกล้งคิดอ่านเป็นกลอุบายมาลวงโจโฉให้ผูกร้อยเรือรบเข้าไว้ชนิหวังแค่เผาทหารและเรือรบเสียให้สิ้นเลยทีเดียวหรือซึ่งความคิดท่านทางนี้จะลวงได้ก็แต่โจโฉเท่านั้นอันตัวเรานี้รู้เท่าอยู่นี่ชีซีพูดดังนี้นี่บางทองน่ะตกใจทีเดียวล่ะเหลียวมาเห็นชีซีแต่ผู้เดียวเท่านั้นก็ค่อยคลายใจด้วยว่าชีซีเนี่ยก็เป็นเพื่อนรักกันมาแต่ก่อนบางทองก็จึงพูดว่าเราคิดอ่านมาว่ากล่าวแก่โจโฉทั้งนี้ด้วยเสียดายเมืองกังตังอันเป็นหัวเมืองเอกแล้วก็มีเมืองขึ้นถึง81เมืองเกรงว่าจะเป็นอันตรายเสียอีกทั้งไพร่บ้านพลเมืองก็จะถึงแก่ความตายเสียสิ้นเราจึงมาลวงโจโฉหวังจะเอาชีวิตชาวเมืองทั้งปวงไว้บางทองยอมรับแต่ก็ให้เหตุผลดังนี้ที่ทำเนี่ยเพราะเหตุนี้จิวยี่ก็ตอบว่าตัวท่านเสียดายชาวเมืองกังตังจะเป็นอันตรายจึงมาคิดอ่านการทางนี้อันทหารโจโฉถึง83,000นั้นท่านหามีใจเอ็นดูว่าจะถึงแก่ความตายไม่กระนั้นหรือชีซีว่าอย่างนี้ตอนนี้เราพอได้เห็นตัวเลขกองทัพไพร่พลของโจโฉนี่ตามที่ชีซีบอกนี่83,000นี่เอาละชีซีว่าอย่างเงี้ยเสียดายชีวิตชาวเมืองกังตังแล้วก็ไอ้ชีวิต83,000เนี่ยมันเป็นยังไงบางทองก็จึงว่าการทางนี้ใช่ว่าจะเป็นการของสุนกวนผู้เดียวก็หามิได้แต่ก็เป็นการของ
เล่าปีนายเก่าของท่านด้วยซึ่งท่านว่าเช่นนี้จะเอาความคิดของเราไปบอกแกโจโฉให้แจ้งเพื่อให้การนั้นเสียไปอย่างนั้นหรือบางทองย้อนถามชีซีอย่างนี้ชีซีก็ตอบว่าซึ่งเราตกมาอยู่ด้วยโจโฉนี้เป็นความจำใจหรอกจนมารดาเราถึงแก่ความตายเราก็มีความแค้นโจโฉอยู่ทุกวันนี้เราก็มีน้ำใจรักเล่าปีและคิดถึงคุณเล่าปีอยู่มิได้ขาดเมื่อจะมานั้นก็ได้สาบานไว้ต่อเล่าปีถึงแม้แต่ว่าข้าพเจ้าจะมาอยู่ในกองทัพโจโฉนี้ก็ดีแต่ก็จะไม่ได้บอกกลศึกสิ่งใดให้โจโฉเลยบัดนี้ตัวท่านจะคิดอ่านเผาทหารโจโฉเส้นนั้นน่ะก็จะมิเผาเราด้วยหรือชีซีว่าอย่างนี้นี่เรามาฟังผู้รู้ท่านเจรจากันนะมันมีเหตุมีผลโดยทุกประการละเอาชีซีบอกอย่างนี้ให้เหตุให้ผลอย่างเงี้ยแล้วเผาฐานโจโฉเสียแล้วตัวเราบางทองก็พูดว่าเหตุใดท่านมาเจรจาเช่นนี้ก็อันธรรมดาผู้มีสติปัญญาเมื่อภัยมาถึงตัวแล้วถ้าไม่คิดเอาตัวรอดก็จะได้ชื่อว่าหาปัญญามิได้บางทองแทนที่จะชี้แจงให้ทำประการใดก็กลับบอกอย่างเนี้ยเอามีปัญญาแล้วไม่ใช้ปัญญาเอาตัวรอดก็ตามใจแล้วบางทองก็ลาลงเรือไปบางทองไปแล้วไปละข้างฝ่ายชีซีนั้นครั้นบางทองไปแล้วก็ทิ้งไว้คิดเนี่ยมีปัญญาไม่คิดเอาตัวรอดนี่จะว่าไง ชีซีก็ต้องคิดทีเดียวเรามาอยู่ในกองทัพโจโฉเนี่ยก็ได้รับความลำบากและก็จำใจต้องอยู่จำใจต้องเป็นอยู่อย่างนี้ถ้าเช่นนั้นเราจะคิดผ่อนผันให้ตัวเราพ้นภัยนี่ชีซีก็คิดทีเดียวแล้วก็เริ่มวางแผนให้คนสนิทไปเที่ยวพูดจาให้เรื่องลือไปว่ามีบรรดาลูกค้าวานิชพ่อค้าเรือมาบอกข่าวว่ามาเท่งหันซุยที่อยู่เมืองเสเหลียงยกกองทัพจะมาตีเมืองหูโตนี่ชีซีปล่อยข่าวนี้ทีเดียวฝ่ายฐานโจโฉได้แจ้งมันก็ตกใจคิดถึงครอบครัวละก็เนื้อความนี้เข้าไปบอกแกโจโฉตามกิตติศัพท์ที่ได้ยินเขาเรื่องรือนั่นแหละโจโฉได้แจ้งแต่มันก็ปรึกษาแก่ฐานทั้งปวงทีเดียวว่าเมื่อเราจะยกกองทัพมาปราบหัวเมืองชายทะเลเนี่ยก็คิดเกรงอยู่ก็แต่มาเท่งกับหันซุยและบัดนี้มีข่าวเรื่องรือว่ามาเท่งหันซุยยกกองทัพมาตีเมืองฮูโตเนี่ยจะเห็นผู้ใดซึ่งจะมีฝีมืออาสาไปป้องกันเมืองหลวงไว้ได้โจโฉพูดขึ้นเช่นนี้ชีซีก็อยู่ในกลุ่มที่ปรึกษาเขาด้วยเหมือนกันนี่แหละแต่ก็ไม่เคยให้คำแนะนำประการใดขณะนี้ตามแผนที่ชีซีกระทำไว้แล้วเพื่อตัวรอดเนี่ยชีซีก็จึงว่าข้าพเจ้ามาอยู่ด้วยท่านนี้ก็ยังไม่ได้ทำความชอบสิ่งใดบัดนี้ข่าวภัยจากศัตรูมีมาข้าพเจ้าจะขออาสาคุมฐาน 3,000 ไปจัดแจงรักษาด่านทางทั้งปวงป้องกันเมืองฮูโตไว้แม้ว่าข้าศึกเหลือกำลังนักข้าพเจ้าจะรีบเอาข่าวราชการมาบอกท่านให้แจ้งโจโฉได้ฟังก็พาซื่อไปมีความยินดีซึ่งก็ไม่มีทางให้โจโฉระแวงอะไรด้วยเหมือนกันแหละโจโฉก็ยินดีไปละว่าซึ่งท่านรับอาสานั้นเราขอบใจนะฝ่ายโจโฉครั้นเวลาเช้าก็ขึ้นมาพาฐานไปเที่ยวตรวจดูค่ายบกเห็นมั่นคงดีอยู่ก็กลับมาครั้นเวลาเย็นก็ลงเรือออกไปตรวจตรากองทัพเรือซึ่ง
อีกิมมอกายจัดแจงให้ผูกเรือเป็นแพร้อยสายโซ่ไว้เป็นกองละ40 ลำ50 ลำก็ตรึงกันเข้าไว้ละแล้วก็สั่งให้ฐานจัดแจงเครื่องศาสตราวุธระเกาทันเตรียมไว้ให้พร้อมแล้วก็แต่งโต๊ะเรียงทหารทั้งปวงโจเมงเต้มองเห็นแต่การณบัดนี้เนี่ยว่ากองทัพเรือเนี่ยตรึงกันไว้เนี่ยดุจดังแผ่นดินเคลื่อนที่ในมหาสมุทรนะไม่โครงไม่เครงมั่นคงนักจะรบกันนี่เหมือนกองทัพที่ลอยไปต่อสู้กันเป็นอันว่ายินดีต่อการนี้เป็นอย่างยิ่งสั่งให้จัดโต๊ะเลี้ยงทหารทั้งปวงเลยขณะนั้นเป็นตอนที่พระเจ้าเฮียนเต้เสวยราชสมบัติได้12 ปีตกอยู่ในราวปีพุทธศักราช744เมื่อโจโฉลงมาตรวจกองทัพเรือนั้นน่ะตอนนั้นเป็นเดือนอ้ายขึ้น15 ค่ำพระจันทร์ส่องสว่างลมสงบคลื่นในท้องทะเลเนี่ยราบดังหน้ากลองและเรือขนานทั้งปวงนั่นน่ะแน่ดังแผ่นดินถึงแม้ว่าจะเกิดคลื่นลมใหญ่มาประการใดอย่างไรเรือรบเรานี้ก็ไม่โครงเครงไม่ระสำระสายอีกทั้งทหารก็จะมิเมาคลื่นนี่โจโฉยินดีมากทีเดียวฝ่ายเจ้าพนักงานเครื่องเล่นทั้งปวงนั้นก็บำเรอกันอยู่พร้อมมูลอื้ออึงอยู่โจโฉเห็นฐานเอกกินโต๊ะอยู่นั้น2 แถวประมาณ300 เศษพูดจากันถึงการสงครามอยู่ไปมาขณะเมื่อโจโฉเสพสุราอยู่กลางเรือขนานกันนั้นคือจัดเรียงบนกองทัพเรือแหละทหารทั้งปวงและโจโฉด้วยแลดูไปบนอากาศเห็นทางฝ่ายเมืองกังตังซึ่งอยู่ข้างทิศตะวันออกและเมืองกังแฮอยู่ข้างทิศตะวันตกและดูไปข้างทิศเหนือทิศใต้นั้นสว่างด้วยแสงเดือนก็มีความยินดีก็ว่าแก่ฐานทั้งปวงว่าแต่แรกเราก็คิดว่าจะทนุบำรุงบ้านเมืองให้เป็นสุขเราก็ได้ทำการปราบปรามศัตรูมาก็หลายตำบลแล้วบัดนี้ก็ยังแต่เมืองกังตังกล้าแข็งอยู่เมืองเดียวให้ท่านทั้งปวงจงประนอมกันตั้งใจช่วยเราคิดอ่านกำจัดสุ่มกวนกับจิวยี่เสียให้ได้แล้วบ้านเมืองก็จะอยู่เย็นเป็นสุขเรากับท่านทั้งปวงก็จะมีความสบายนี่คือความตั้งใจจริงของโจโฉเขาก็จะรวบรวมแผ่นดินจีนทั้งปวงให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะในเมื่อเป็นแผ่นดินจีนด้วยกันทั้งปวงแต่มาตั้งกันแต่ละเมืองแข็งเมืองอยู่แต่ละเมืองไม่ขึ้นต่อเมืองหลวงอะไรเหล่านี้มันก็เรียกว่าไม่รวมกันเป็นปึกแผ่นได้ถ้ารวมกันเป็นปึกแผ่นไปแล้วนี่เราท่านทั้งปวงก็จะมีความสบายที่ปรึกษารัฐานทั้งปวงได้ยินโจโฉว่าดังนั้นต่างก็ชวนกันคำนับแล้วก็ว่าขอให้เทพยดาช่วยสมความคิดเถิดข้าพเจ้าทั้งปวงจะได้พึ่งท่านสืบไปขณะนั้นโจโฉก็เสพสุราอยู่กับขุนนางจนกระทั่งเวลา2 ยามครั้นเมาเข้าแล้วก็คิดกำเริบใจลุกขึ้นชี้มือว่าแก่ฐานทั้งปวงทีเดียวว่าอันจิวยี่กับโลซกนั้นมิได้รู้ว่าอากาศสำแดงเหตุซึ่งตัวมันทั้งสองจะถึงแก่ความตายประการหนึ่งเราทหารในกองทัพมันก็เอาใจออกหักมาเข้าด้วยเราเป็นอันมากเหมือนหนึ่งเทพยดาเขาโดนใจชักนำมาหวังจะให้มีชัยชนะแก่มันนี่โจโฉกล่าวดังนี้ก็ต้องเรียกว่าด้วยความมั่นใจมากที่ได้ข่าวต่างๆนานาประการทั้งปวงแม้แต่บางทองมาชี้แนะสั่งสอนให้กระทำเช่นนี้และยังบอกว่าจะกลับไปเกลี้ยกล่อมใครต่อใครให้มาเข้าด้วยอีกมากมายเนี่ย
โจโฉนี่หวังชัยชนะประการเดียวละด้วยความมั่นอกมั่นใจยิ่งนะขณะนั้นซุนฮิวที่ปรึกษาคนสำคัญของโจโฉเนี่ยก็จึงกล่าวห้ามโจโฉขึ้นว่าท่านอย่ากล่าวให้แพร่งพรายไปเกลือกรู้ไปถึงจิวยี่เข้าการของเราก็จะเสียไปซุนฮิวเข้ามากล่าวเช่นนี้ก็เหมือนที่จะบอกว่ามันคนรักนะถ้าผืนหนังคนชังถ้าผืนเสือมันมีอยู่พูดไปเนี่ยคนที่เกลียดเราก็มีอาจจะเอาความนี้ไปบอกกับจิวยี่ก็ได้อะการมันจะแพร่งพรายไปโจโฉก็ตอบว่าก็แต่บรรดาผู้ที่อยู่ที่นี่ก็เป็นฐานร่วมใจของเราสิ้นอย่าสงสัยเลยซึ่งจะรู้ไปถึงจิวยี่และโจโฉก็ชี้ไปข้างเมืองกังแฮทีเดียวว่าเล่าปีกับขงเบ้งนั้นก็มิได้คะเนในกำลังของตัวว่าเหมือนมดเหมือนปลวกองค์อาจคิดจะทำลายภูเขาอันใหญ่นั้นจะสมความคิดแล้วหรืออันอายุของเรานี้ก็ได้50 ปีแล้วนี่ตอนนี้โจโฉอายุ50อันอายุของเรานี้ก็ได้50 ปีแล้วแม้นได้เมืองกังตังก็จะมีความยินดีอยู่หน่อยนึงด้วยแต่ก่อนนั้นเรารู้จักกับนางเกียวกกโลและนางเกียวกกโลเนี่ยมีบุตรหญิง2 คนรูปร่างงามกว่าหญิงทั้งปวงเราคิดพอใจอยู่แต่ว่าเผอิญให้พลัดไปเป็นภรรยาซุนเซ็กคนหนึ่งไปเป็นภรรยาจิวยี่คนหนึ่งเมื่อเราไปรบด้วยเมืองกีจิวนั้นเมืองกิจิวนะหัวเมืองข้างฝ่ายเหนือหัวเมืองของอ้วนเสี่ยวเราให้สร้างเมืองใหม่ทำปราสาทไว้ริมแม่น้ำเจียงโหครั้งนี้ถ้าเราได้เมืองกังตังแล้วเราจะพาหญิง2 คนนี้ไปอยู่ณปราสาทเมืองกีจิวจะได้ปรนนิบัติเราให้เป็นที่ชอบใจกว่าจะสิ้นชีวิตในที่นั้นโจโฉว่าทีนี้แล้วก็หัวเราะขณะนั้นก็พอดีแลเห็นกาหมู่หนึ่งบินผ่านหน้าร้องไปทางทิศใต้โจโฉก็ถามที่ปรึกษาทั้งปวงว่าเหตุใดกาจึงบินร้องผิดเวลาดังนี้และนี่จะดีร้ายประการใดนี่โจโฉถามขึ้นเช่นนี้แต่มาในตอนนี้ตรงนี้เนี่ยจากคำที่โจโฉกล่าวเนี่ยที่ว่ารู้จักกับนางเกียวโกโลมีบุตรหญิง2 คนเนี่ยถ้าเราจะมาว่ากันให้ชัดเจนลงไปตอนที่ขงเบ้งเข้าพบกับจิวยี่ครั้งแรกโดยโลซกนำขงเบ้งเข้าไปพบจิวยี่นั้นโลซกจะยุให้รบประการเดียวขงเบ้งเองก็มีจิตใจดังนั้นแต่เห็นว่าคนอย่างจิวยี่เนี่ยจะกล่าวตรงๆไปฉะนั้นน่ะมิได้จะต้องจุดจี้เพลิงโทสะให้พุ่งเสียนั่นแหละก็จะเข้ารบด้วยแน่ขงเบ้งจึงได้ทำเป็นกล่าวพูดจาไปว่าโจโฉสร้างปราสาทไว้แล้วก็ต้องการ2 หญิงนี้ไปอยู่ด้วยกังตังไม่ต้องรบไม่ต้องกลัวเพียงแต่ส่ง2 นางนี้ไปเท่านั้นแหละความที่ขงเบ้งกล่าวไว้ตอนที่ผ่านมาแล้วนั้นแล้วเรามาฟังความกับตอนนี้ตอนที่โจโฉกล่าวมาเองชนี้ก็เป็นที่ยืนยันได้ว่าฮกหลงจู้กัดเหลียงฮกหลงขงเบ้งผู้นี้เป็นผู้รู้ตลอดอันเป็นความจริงโดยแท้ทีเดียวที่ขงเบ้งรู้เรื่องหญิงทั้ง2นี้ไม่ใช่เสแสร้งหรือว่าแสร้งปั้นเรื่องขึ้นมากล่าวเองแต่อย่างใดหรอกโจโฉเสพสุรามึนเมาจนพูดออกมาถึงเรื่องนาง2 เกียวดังนั้นแล้วเนี่ยแล้วก็ขณะนั้นเห็นกาหมู่หนึ่งบินผ่านไปก็ถามที่ปรึกษาทั้งปวงว่ามันเป็นอะไรมันจะดีจะร้ายอย่างไรที่ปรึกษาทั้งปวงก็จึงว่าอันการ้องมาบัดนี้เนี่ยก็ได้เห็นว่าเดือนหงายสำคัญว่าใกล้สว่างก็หวังจะบินไปหากินซึ่งท่านจะหมายว่าดีและร้ายประการใดอย่างไรนั้นน่ะมิได้
คำตอบก็คือว่าไม่ร้ายไม่ดีอะไรหรอกเป็นปกติของมันเดือนหงายอีกามันก็เลยสำคัญว่าสว่างแล้วเท่านั้นแหละโจโฉได้ฟังนั้นก็หัวเราะเสพสุราซ้ำก็ไปอีก2 จอก3 จอกเมาหนักเข้าก็ยิ่งมีใจกำเริบขึ้นก็ฉวยเอาทวนออกไปยืนอยู่ที่หัวเรือแล้วก็ร้องประกาศแก่ฐานทั้งปวงว่าทวนเล่มนี้เราถือสำหรับมือมาแต่แรกเป็นทหารจนตั้งตัวได้ปราบโจรพวกผ้าเหลืองทั้งลิโป้อ้วนสุดอ้วนเซี่ยวและได้ปราบปรามหัวเมืองทั้งปวงก็ไม่เสียทีที่เกิดมาเป็นชาติทหารนี่โจโฉว่าชนี้แล้วก็ทำเพลงขึ้นว่าธรรมดามนุษย์เกิดมาแล้วก็จะตายให้เร่งเล่นให้สนุกสบายแต่ประหลาดด้วยฝูงกานั้นเพราะว่าหารังและกิ่งไม้จะจับอาศัยมิได้จึงบินร้องมาผิดเวลาดังนี้อันธรรมดาภูเขาก็มักสูงธรรมดาน้ำในมหาสมุทรก็ลึกฝ่ายน้ำใจคนทั้งปวงนั้นเล่าก็รักที่จะหาความสุขนี่คือเพลงก็เรียกว่าโจโฉก็ต้องเป็นคนเจ้าบทเจ้ากลอนเก่งในการที่จะแต่งเพลงร้องเพลงเป็นกลอนสดขึ้นมาอย่างนี้แต่นี่เป็นเพียงแต่แค่ถอดมาเป็นใจความเท่านั้นเป็นใจความอย่างนี้เหล่าฮกที่ปรึกษาได้ฟังนั้นก็จริงว่ามหาอุปราชท่านยกกองทัพมาหวังจะทำสงครามเหตุใดมาว่ากล่าวเป็นข้อปราชัยขึ้นดังนี้เอาเหล่าฮกมึงพูดคืออย่างนี้โจโฉก็ถามว่ากูทำเพลงเล่นชะเนี่ยเหตุใดจึงว่าปราชัยเหล่าฮกก็จริงว่าข้าพเจ้าได้ยินท่านทำเพลงว่าฝูงกาไม่มีรังและกิ่งไม้จะจับอาศัยพากันบินร้องมาผิดเวลานี่แหละข้าพเจ้าจึงว่าเป็นคำปราชัยเหล่าฮกว่าอย่างนี้คือสังเกตสังกากันนะครับจับถ้อยจับความจับคำกันตลอดอะโจโฉก็โกรธก็จึงว่าตัวมึงนี่บังอาจพูดจาดูหมิ่นกูแล้วโจโฉก็ด้วยความเมาด้วยก็เอาทวนที่ตนถืออยู่นะแทงเหล้าฮกล้มลงถึงแก่ความตายทหารทั้งปวงนั้นก็ตกใจก็พาโจโฉกลับไปนักข่ายบนบกครั้นเวลารุ่งเช้าโจโฉสั่งเมาตื่นนอนขึ้นมาก็ได้คิดทีเดียวว่าโอ้เมื่อคืนนี้ข้าเล่าฮกเส้นนั้นน่ะผิดอยู่ข้างฝ่ายเล่าฮีผู้เป็นบุตรของเล่าฮกก็เข้าไปร้องไห้อ้อนวอนกับโจโฉว่าจะขอเอาศพบิดาไปทำการฝังไว้ตามธรรมเนียมโจโฉได้ฟังอย่างนั้นได้เห็นอย่างนั้นก็มีความสงสารเล่าฮีก็ร้องไห้ขึ้นเหมือนกันแล้วก็พูดว่าเวลาเมื่อคืนนี้เราเสพสุราเมาหุนหันพลันโกรธขึ้นมาเช่นนั้นเราได้ฆ่าบิดาท่านเสียนั้นเราได้ทำการเกินไปแล้วท่านอย่าน้อยใจเราเลยท่านจงเอาศพบิดาท่านไปแต่งการตามตำแหน่งลูกหลวงณเมืองฮูโตเถิดแล้วโจโฉก็สั่งทหารจัดการให้เหล่าฮีช่วยกันเอาศพเหล่าฮกไปจัดการณเมืองฮูโตใหญ่โตทับเทียบเท่าตำแหน่งลูกหลวงเลยทีเดียวครั้นรุ่งเช้าอิกิมมอกายซึ่งเป็นนายทัพเรือน่ะเอาก็ขึ้นมาว่าแกโจโฉว่าอันเรือรบใหญ่น้อยทั้งปวงนั้นก็จัดแจงเตรียมเครื่องศาสตราวุธพร้อมอยู่แล้วท่านจะยกทัพเมื่อใดก็ขอให้กำหนดวันมาข้าพเจ้าจะได้จัดแจงฐานไว้พร้อมโจโฉได้ฟังนั้นก็ลงมายังเรือรบให้เกณฑ์ทหารทั้งทัพบกทัพเรือ
แล้วก็จัดธงสีต่างๆ5 อย่างสำหรับในกองทัพบกกองทัพเรือเพื่อจะได้ปักเป็นสำคัญทั้ง5 กองอันเรือขนานแม่ทัพหลวงนั้นปักธงสีเหลืองธงขนานอีกินกับเรือมอกายอันเป็นทัพหน้านั้นปักธงสีแดงให้ลิยอยเป็นปีกขวาคุมเรือขนานปักธงสีเขียวบุญเพ่งนี่คนเมืองเก่งจิ๋วบุญเพ่งคุมเรือขนานเป็นปีกซ้ายปักธงสีขาวให้เตียวครับนี่ทหารเก่าฝีมือเยี่ยมคุมเรือขนานเป็นกองทัพหลังปักธงสีน้ำเงินเตียวครับนี่เป็นทหารเก่าของอ้วนเสี่ยวแต่ได้มาอยู่กับโจโฉฝ่ายกองทัพบกนั้นเราก็แต่งให้ลิยอยเป็นกองหน้าก็ปักธงสีแดงให้ลิเตียนเป็นปีกขวาปักธงสีเขียวงักจิ้นเป็นปีกซ้ายปักธงสีขาวแห่หัวเอียนขุนพลร่วมแท้เป็นกองหลวงปักธงสีเหลืองสิหลงขุนขวานนี่เป็นกองหลังปักธงสีน้ำเงินแล้วให้แห่หัวตุ้นสิงตาเดียวกับโจหองเป็นกองขันนี่มีหน้าที่ช่วยเพิ่มเติมทั้งทัพบกทัพเรือกองสนับสนุนแล้วให้เอาข้อราชการมาแจ้งและเตียวเลี้ยวนี่ทหารเก่าลิโป้เตียวเลี้ยวกับเขาทูนั้นถืออาญาสิทธิ์เป็นสารวัตรใหญ่สำหรับตรวจตราทัพทั้งปวงอันทหารเอกทหารโททั้งนั้นก็ให้เป็นนายหมวดนายกองทัพบกทัพเรือสิ้นครั้นจัดการทัพเสร็จแล้วนายทหารทั้งปวงก็ไปจับสลากตามเกณฑ์ทัพบกทัพเรือของตน